วัสดีครับผมโน้ตจากสวนเซลันไวน์บาร์สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา walk through นะครับงานไวน์ tasting ของจริงนะครับซึ่งปกติเนี่ยเราจะมีจัดที่สเวิลด์ทุกๆเดือนละ1 ครั้งนะครับก็เดี๋ยวเรามาชมกันเลยว่าในงานเนี่ยจะมียังไงบ้างแล้วก็จะมีขั้นตอนมีเคล็ดลับมีวิธีการอะไรยังไงบ้างนะครับเข้ามาได้เลยครับโอเคก็อันนี้เป็นโซนแรกนะครับก็คือเป็นโซน reception ก็สำหรับทุกงานก็คือมันจะมีใบที่แบบลงทะเบียนเราก็ตรวจดูก่อนเนาะว่าแบบเฮ้ยงานนี้เราลงมาถูกไหมหรืออะไรยังไงแล้วก็เรียบร้อยไหมนะครับก็มีชื่อนะครับแล้วก็ตรง reception เนี่ยปกติเขาก็จะมีแจกเป็นอันนี้ก็คือถ้าที่ร้านก็คือเป็น wine list นะครับว่าวันนี้เนี่ยจะมีเป็นมีไวน์อะไรบ้างก็วันนี้มีไวน์ทั้งหมด20 ตัวนะครับก็เยอะเลยแล้วก็ธีมเนี่ยวันนี้น่าสนใจมากๆเพราะว่าจะเป็นธีม The Sunny Southern France ก็คือจะเป็นไวน์จากทางฝรั่งเศสตอนใต้ที่แบบว่ามันเป็นเขตที่แดดเยอะมากแล้วก็เป็นไวน์ที่เรียกว่าเข้มข้นแล้วก็ดื่มสนุกมากๆนะครับแล้วก็ก่อนที่จะเข้างานเนี่ยอย่าลืมนะครับก็คือตรงนี้นี่อันนี้ก็คือจะเป็นปากกาไว้สำหรับจดเลยว่าไวน์แต่ละตัวที่เราเทสกันเนี่ยในวันนี้เนี่ยเราชอบตัวไหนอะไรยังไงแล้วตัวไหนมันมีรสมีกลิ่นมีอะไรที่เราแบบว่าได้จากมันมาบ้างนะครับอันนี้คือเป็นแผนที่นะครับของประเทศฝรั่งเศสนะครับอันนี้ก็เป็นทางตอนใต้นะครับตรงนี้เป็นทะเลเขาเรียกทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับเขตทางที่ดังๆทางตอนใต้ของฝรั่งเศสนะครับก็คือจะมีเขตที่เรียกว่าโรนนะครับเป็นโรนใต้แล้วก็จะมีเป็นเขตที่กำลังมาแรงมากๆก็คือเป็นเขตลังกูดอกกับรูซิยองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาทำเทสติ้งก็คือจะเป็นเขตโรนใต้นะครับบวกกับลังกูดอกนะครับก็บอกว่าไวน์เนี่ยน่าสนใจมากๆแล้วเป็นไวน์ที่เรียกว่าซอมเมลีเยนะครับของฝรั่งเศสดังๆหรือว่าของแบบฝั่งยุโรปเนี่ยก็คือเป็นไวน์ที่แบบเขาสนใจกันมากๆช่วงนี้ครับซึ่งเขตนี้เป็นเขตที่แดดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเป็นเขตที่อากาศค่อนข้างอบอุ่นนะครับเขตนี้ก็คือจะมีองุ่นแบบหลายพันมากนะครับส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นเบลนด์ก็เยอะก็จะมีพวกเกรนาชนะครับมีชิราสมีคาริยองมีมูเวตนะครับมีหลายๆพันมากๆนะครับแล้วก็แต่ว่าพระเอกของเขาจริงๆก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเกรนาชเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะเขตโรนใต้เนี่ยที่แบบมีเขตที่มีชื่อเสียงอย่างชาโตเนิร์ฟดูปาเป็นต้นนะครับก็คือเกรนาชจะเป็นองุ่นพันธุ์หลักของเขาเลยทีเดียวก็อย่าลืมนะครับกระดาษกับไวน์ลิสต์อันนี้สำคัญมากๆเลยตามมาเลยครับโอเคนะครับหลังจากผ่านจุดลงทะเบียนมาแล้วเนาะได้ไวน์ลิสต์ได้ปากกาเรียบร้อยแล้วก็คือจะเป็นสเตชันต่อไปนะครับก็คือเป็นสเตชันของแก้วไวน์นะครับตรงนี้ก็อย่างที่บอกก็คือจะเป็นแก้วที่ร้านก็คือจะทำเป็นแก้วไซส์ไวน์ขาวเพราะว่าคือเวลาเขาลินในงานไวน์เทสติ้งเนี่ยเราจะไม่ได้ลินแบบเป็น serving portion ทั่วๆไปนะครับแต่จะเป็นเขาเรียกว่า tasting portion ซึ่งจะปริมาณน้อยกว่าเยอะนะครับการที่เราลินในแก้วที่ใบเล็กกว่าเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราได้รับกลิ่นได้ดีขึ้นรับรสชาติได้ดีขึ้นกว่าที่จะลินปริมาณไวน์เล็กน้อยในแก้วใบใหญ่นะครับก็อย่าลืมนะครับนี่สำคัญที่สุดนะครับเรื่องแก้วก็คือเราห้ามทำหายเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่เนี่ยเราก็จะมีปากกาไว้สำหรับเขียนชื่อเลยนะครับก็เริ่มกันเลยเขียนเลยดีกว่าโน้ตมาโอ้ลายมือสวยมาก โอเคแล้วก็ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมเวลาไปงานเทสติ้งไม่ว่าจะที่นี่หรือว่าที่ไหนก็ตามนะครับลายมือไม่สวยอะ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมเด็ดขาดไม่ว่าจะไปงานเทสติ้งที่นี่หรือว่าที่อื่นก็ตามนะครับที่เราต้องเช็คเลยนะครับเวลาเราหยิบแก้วมาแล้วก็คือเช็คนิดนึงว่าแก้วเนี่ยมันสะอาดไหมมันมีกลิ่นหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันแก้วมันมีกลิ่นเมื่อไหร่เนี่ยเวลาเราไปเทสไวน์เวลาเราไปชิมไวน์เนี่ยมันจะทำให้เราไม่ได้รสชาติหรือกลิ่นของไวน์ที่แท้จริงนะครับไงก็ลองดมกันนิดนึงโอเคสะอาดดีนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าไปงานโซนที่เป็นโซนไวน์เทสติ้งจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูลิสต์กันก่อนนะครับอย่างที่ผมพูดไปในคลิปเรื่องไปงานไวน์เทสติ้งนะครับก็คือลิสต์เนี่ยไวน์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเราควรจะต้องจริงๆคือต้องศึกษามาก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาไล่ดูว่าวันนี้ The Sunny Southern France เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับก็อันนี้นะครับก็เป็นลิสต์เนาะก็ในนี้ก็จะมีบอกข้อมูลคร่าวๆของไวน์นะครับเป็นต้นอย่างแรกที่สำคัญมากเลยก็คือว่ามันเป็นไวน์มาจากเขตไหนนะครับแล้วเขาก็จะมีเบอร์ให้ว่าไวน์เบอร์ที่1เนี่ยเป็นไวน์อะไรนะครับอันนี้คือไล่มาเลยเบอร์ที่1ถึงเบอร์ที่20ซึ่งทาง Swirl เนี่ยเราจะเรียงให้ก็คือหมายถึงเราจะเรียงเป็นสเต็ปให้เลยว่า
คนที่มาร่วมงานเนี่ยเราควรจะเริ่มดื่มจากเบอร์1ไปนะครับแล้วก็เบอร์2เบอร์3ไปจนถึงเบอร์20ไล่ไปตามสเต็ปก็คือตามเขาเรียกว่าตามความหนักของไวน์นะครับกลิ่นไล่จากกลิ่นที่เบากว่าไปกลิ่นที่แรงกว่านะครับจากที่ผมอธิบายไปก็คือจากไวน์ขาวนะครับไปไวน์แดงแล้วก็ไวน์แดงที่หนักขึ้นเรื่อยๆหรือว่าถ้ามีสปาร์คลิงก็คือสปาร์คลิงจะมาเป็นตัวแรกเลยนะครับแล้วก็ในนี้ก็จะมีบอกชื่อไวนารี่เนาะแล้วก็จะมีบอกชื่อของไวน์แล้วก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับพันธุ์องุ่นด้วยว่าไวน์แต่ละตัวนั้นมันมีองุ่นพันธุ์อะไรบ้างในอย่างตัวแรกก็คืออันนี้นะครับเป็นมุสคัตนะครับก็มาจากลังกูดอกเนาะแล้วก็ไล่ไปจริงๆวันนี้มีตัวน่าสนใจหลายตัวมากนะครับจะมีอย่างที่บอกคือเป็นไวน์จากลังกูดอกนะครับซึ่งมีไล่ดังๆแบบว่าอย่างเอสคาเลตนี้อันนี้คือแบบเป็นไล่ที่แบบมีชื่อเสียงมากๆนะครับและที่สำคัญคือวันนี้เราจะมีไวน์จากชาโตเนฟดูปาร์ฟจากจิกองดาเนี่ยหลายตัวมากๆนะครับแล้วก็ด้านล่างอย่างที่ผมบอกก็คือจะเป็นพันธุ์องุ่นเนาะว่ามีพันธุ์องุ่นอะไรบ้างแล้วก็ที่สำคัญด้านหลังเนี่ยเรามีข้อมูลให้ด้วยว่ามันมีเรตติ้งเท่าไหร่นะครับอย่างปาร์เกอร์เขาให้เรทเท่าไหร่หรือว่าเจมส์ซักลิงหรือว่าแจนซิสโรบินสันให้เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีบอกวินเทจนะครับแล้วก็จะบอกว่าเป็นไวน์แดงไวน์ขาวสังเกตก็คือไวน์ขาวจะมาก่อนนะครับแล้วถึงจะเริ่มเป็นไวน์แดงโอเคครับตามมาเลยครับเอาละครับตรงนี้เราก็มาอยู่โซนที่เป็นไวน์เทสติ้งของเรานะครับซึ่งตรงนี้อย่างที่บอกเมื่อปกติเนี่ยมันจะเป็นโซนที่เราไว้แบบทานอาหารนะครับเป็นไวน์บาร์นะครับแต่ว่าวันนี้ก็คือเราปิดเลยแล้วก็จัดเป็นสเตชันนะครับแล้วก็ให้แขกทุกท่านที่มางานนี้ก็คือมาเทสไวน์กันนะครับอันนี้จะเป็นสเตชันแรกนะครับก็คืออย่างถ้าสังเกตก็คือเนี่ยครับที่ขวดมันก็จะมีเบอร์บอกให้เลยว่าแบบไวน์อันเนี้ยเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับใช่ไหมเบอร์4ปุ๊บอ้าวทำไมมาเป็นเบอร์10เบอร์5จะไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับเพื่อที่มันจะได้โฟลว์ได้เพราะว่าคนที่มาดื่ม4ตัวแรกก็จะมาฝั่งนี้นะครับแล้วก็ไปฝั่งนู้นแล้วก็จะกลับมาใหม่ไม่งั้นก็คือเมื่อก่อนตอนแรกๆที่เราจัดก็คือคนจะมาออฝั่งนี้ช่วงแรกๆแล้วพอดื่มไวน์ฝั่งนี้เสร็จปุ๊บก็จะไปฝั่งนู้นนะครับตอนนี้เราก็เลยมีโฟลว์นิดหนึ่งแต่ว่าสังเกตง่ายๆก็คือขวดเนี่ยยังไงมันจะมีเบอร์อยู่แล้วว่าเป็นเบอร์ไหนในลิสต์นะครับก็เริ่มจากไวน์ขาวใช่ไหมแล้วก็ไล่น้ำหนักขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นมะมุสคัตแล้วก็เป็นลังกูดอกนะครับที่เป็นลังกูดอกแล้วก็มาเป็นโรนนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นเนี่ยจะมีไฮไลท์ของไวน์ขาวก็คือจะเป็นชาโตเนิร์ฟขาวซึ่งเป็นไวน์ที่แบบอร่อยมากๆแล้วก็หายากมาถึงสเตชันที่เป็นเทสไวน์เนี่ยจะเจอที่ผมเคยพูดไปก็คือเป็นสปิททูลนะครับก็คือสำหรับเวลาเราจะคือพอดื่มไวน์เข้าไปแล้วเราจะบ้วนมันออกมาเพื่อที่เราจะได้ไม่เมาจนเกินไปนะครับก็เดี๋ยวให้ดูนิดนึงอันนี้เป็นแก้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงว่าเวลาปกติที่ผมอธิบายไปว่าไอ้ tasting portion เนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับก็เดี๋ยวเอาตัวไหนดีโอเคเอาตัวโปรดผมเลยแล้วกันนี่เป็นเลปาสดีนะครับก็ปกติเนี่ยเวลาเราไปที่เทสปุ๊บเราก็จะยื่นแก้วให้กับคนที่เขาเป็นสตาฟที่เขาประจำเนาะเสร็จปุ๊บเขาก็จะรินให้เรามันก็จะประมาณส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ครับก็คือพอเราจิบปุ๊บมันก็ได้ประมาณ2จิบ3จิบแค่นั้นเองเพราะว่าถ้าเกินกว่านี้นะครับก็เราจะเมาซะก่อนง่ายๆคือถ้าสมมติว่าเราดื่มพอชั่นปกติเนี่ย20 ขวดผมรับรองว่าไม่รอดถึงขวดสุดท้ายแน่นอนนะครับก็เวลาเทสปุ๊บเราก็แกว่งแก้วนิดนึงนะครับเขาเรียกว่าสเวิร์ลนิดนึงแล้วก็ดมกลิ่นแล้วก็เทสไปก็ไปดูคลิปผมได้เนาะแล้วก็เสร็จปุ๊บก็คือถ้าใครไม่อยากเมาหรืออยากจะแบบว่าให้พาเลทของเราเฟรชตลอดเวลาก็บ้วนได้อันนี้คือถือว่าถ้าเป็นที่ยุโรปนี่คือเป็นสิ่งที่เขาทำเป็นเรื่องปกติแล้วไม่ได้เป็นการเสียมารยาทแต่อย่างใดเดี๋ยวเราไปดูสเตชันที่2กันเลยดีกว่าว่าจะมีไวน์แบบเด็ดๆตัวไหนบ้างโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นอย่างที่บอกก็คือเป็นสเตชันที่2แล้วนะครับเราก็สังเกตก็คือจะมีเหมือนเดิมก็คือจะมีที่ขวดนะครับก็จะมีเบอร์นะครับอันนี้เป็นเบอร์9เป็นต้นนะครับก็เริ่มตัวแรกเลยตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นไวน์ต่อมาจากโต๊ะนู้นนะคะเป็นไวน์ต่อมาจากโต๊ะนู้นก็คือเป็นเบอร์5นะครับอันนี้เป็นโคตูโรนขาวนะครับโคตูโรนขาวก็คือเป็นไวน์ที่หายากเหมือนกันอย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็เป็นชาโตเนิร์ฟขาวอันนี้เป็นไฮไลท์เลยของเขาเรียกว่าของไวน์เทสติ้งในวันนี้โดยเฉพาะเป็นไวน์ขาวเพราะว่า
ชาโตเนิร์ฟขาวเนี่ยเขาทำเพียงแค่ 2% ของโปรดักชันทั้งหมดของเขตโรนใต้เท่านั้นเองนะครับก็อร่อยมากๆตัวนี้นะครับแล้วก็เบอร์ 7เป็นชาโตเนิร์ฟขาวอีก1ตัวนี่แต่ว่าเบอร์ 7เนี่ยจะเป็นไวน์ที่เขาเรียกว่าหนักกว่าเบอร์ 6นะครับเราก็เลยจัดเตรียมมาที่หลังนะครับหลังจากนั้นก็แล้วก็อันนี้นะครับ4ขวดสุดท้ายนี่ก็คือถือเป็นไฮไลท์ของงานไวน์เทสติ้งวันนี้เลยก็คือเป็นไวน์จากชาโตเนิร์ฟดูปาร์ฟนะครับซึ่งเป็นเขตที่เรียกว่าเฮ้ยมันแบบมีชื่อเสียงมากๆแล้วก็เป็นเขตที่ดังที่สุดในโรนใต้หรือว่าทางตอนใต้ของฝรั่งเศสเลยทีเดียวนะครับก็จะมีเป็นชาโตเนิร์ฟดูปาร์ฟตัวเบสิกนะครับอันนี้เป็นตัวซิงเกิลวินยาร์ดและอันนี้ก็คือเป็นชาโตเนิร์ฟเป็นเบลนด์คลาสสิกเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพิเศษมากๆเลยก็คือเป็นชาโตเนิร์ฟดูปาร์ฟที่แบบว่าทำจากองุ่นมูเวตเป็นหลักซึ่งหายากมากๆโอเคครับอันนี้ก็เป็นเบื้องหลังนะครับเพราะปกติเวลาเราจัดงานไวน์เทสติ้งเนี่ยมันจะต้องมีการเตรียมไวน์นะครับสำหรับไวน์ขาวเราก็อาจจะแบบว่าแช่ไวน์นะให้ได้อุณหภูมิแต่สำหรับไวน์แดงเนี่ยบางตัวที่มันหนักมากๆหรือว่าเป็นไวน์ที่ต้องการการหายใจเยอะๆนะครับเราก็จะมีการเรียกว่าทำดับเบิลดีแคนนะครับดับเบิลดีแคนก็คือเราเทไวน์จากขวดนะครับลงดีแคนเตอร์นะครับแล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการเทไวน์นะครับจากดีแคนเตอร์เนี่ยกลับลงขวดอีกรอบหนึ่งอันนี้นะครับก็เป็นไวน์เป็นไฮไลท์ของงานไวน์ The Sunny Southern France นะครับซึ่งธีมไวน์ที่เราจัดไวน์เทสติ้งเนี่ยก็คือจะเปลี่ยนทุกเดือนแล้วก็จะมีจัดเป็นประจำอย่างที่บอกก็คือเดือนละ1 หนนะครับก็ถ้ามีใครสนใจนะครับก็อย่าลืมติดตาม IG แล้วก็ LINE ของเราได้นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปเทสไวน์แล้วครับสวัสดีครับ